นายห้างป่าไม้ในล้านนาผู้ทรนงตอนที่3 ป้อนายพ่อผู้ไม่หวนคืนในตอนที่แล้วหลังกลับมาล้านนาจากการไปเยี่ยมบ้านที่อังกฤษวิลเลียมเลจิเนลดิปในห้างป่าไม้ผู้ทรนงแห่งบริษัทบอมเบย์เบอร์มาถูกย้ายไปเป็นผู้จัดการเขตแพร่ความเด็ดเดี่ยวไม่ยอมประนีประนอมของเขาทำให้มีทั้งผู้ชื่นชมและไม่พอใจชีวิตของชายผู้ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใครผู้นี้จะดำเนินต่อไปอย่างไรมาติดตามกันครับก่อนย้ายมาแพร่มิสเตอร์ดิปได้เลิกรากับภรรยาคนแรกไปแล้วแต่เขาก็อยู่กับความว้าเหวได้ไม่นานนักจึงได้คู่ชีวิตคนใหม่เป็นสาวล้านนาอายุ19 ปีมีชื่อตามชื่อขนมหวานว่าขี้หนูนางสาวขี้หนูเป็นคนร่างเล็กอ่อนแอนอ่อนโยนไม่นานนักเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวแก่เขาในปีพ.ศ. 2449ซึ่งได้รับการตั้งชื่อว่าดอกเอี้ยงช่วงทำงานที่แพร่มิสเตอร์ดิปจะลาพักกลับอังกฤษทุก4 ปีขณะไปเยี่ยมบ้านเขาจะพักที่เมืองลิเวอร์พูลกับพี่ชายฮิลช์แมคนิลซึ่งเป็นนายทหารเรือด้วยความที่มิสเตอร์ดิปเคยเป็นนักกีฬาเรือพายสมัยอยู่ออกซฟอร์ดเขาจึงไม่รอช้าที่จะสมัครเป็นสมาชิกของ Royal Mersey Yacht Club ของเมืองลิเวอร์พูลเพื่อร่วมแข่งขันเรือใบซึ่งก็มักมีรายงานผลการแข่งขันในหนังสือพิมพ์ต่างๆเช่นใน Liverpool Daily Post ของวันอังคารที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2451มีรายงานสรุปว่าเรือชื่อขี้หนูของมิสเตอร์ดิปเข้ามาเป็นที่ 4โปรดสังเกตชื่อเรือขี้หนูคือชื่อภรรยาของเขานั่นเองแม้มิสเตอร์ดิปจะเข้มงวดกับลูกน้องแต่กลับครอบครัวแล้วเขาจะอ่อนโยนและมีอารมณ์ขันเสมอในการไปเยี่ยมบ้านครั้งถัดมาในปีพ.ศ. 2455เขาก็เข้าแข่งเรืออีกครั้งนี้เขาตั้งชื่อเรือตามชื่อลูกสาวดังรายงานในหนังสือพิมพ์ Birkenhead News เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2455ว่าเรือชื่อดอกเอี้ยงของมิสเตอร์ดิปเข้าเป็นอันดับ 3มิสเตอร์ดิปกลับมาจากอังกฤษครั้งหลังสุดได้เพียง 2 ปีก็เกิดสงครามขึ้นในยุโรปเมื่อต้นเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2457ดังนั้นในช่วงหยุดฉลองคริสต์มาสปลายปีนั้นบรรดาในห้างป่าไม้ในล้านนาจึงงดจัดงานฉลองที่เอิกกระเริกแต่พวกเขาก็มารวมตัวกันที่สโมสรและกรสปอร์ตคลับลำปางเพื่อหารือถึงสถานการณ์การสู้รบซึ่งดูจะไม่ดีนักโดยเพื่อนในห้างป่าไม้ในล้านนา2 คนที่อาสาสมัครไปร่วมรบไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เสียชีวิตไปแล้วอย่างไรก็ดีบรรดาในห้างป่าไม้ก็ยังคงจัดแข่งขันโปโลกีฬายอดฮิตโดยมีมิสเตอร์ดิปร่วมแข่งขันด้วยหลังจากกลับมาเมืองแพร่มิสเตอร์ดิปคงคลุ่นคิดถึงเรื่องการเข้าร่วมสงครามอยู่เสมอจนล่วงมาถึงกลางปีพ.ศ. 2458เรือโดยสารชื่อลูซิทาเนียของอังกฤษที่เดินทางมาจากนิวยอร์กถูกเรือดำน้ำ U-20 ของเยอรมันยิงจมลงในตอนใต้ของไอร์แลนด์เมื่อเดือนพฤษภาคมทำให้พลเรือนชาวอังกฤษรวมทั้งผู้หญิงและเด็กเสียชีวิตจำนวนมากเรื่องนี้ถึงกับทำให้มิสเตอร์ดิปนำออกไปฝันโดยได้เล่าความฝันให้เพื่อนชาวเดนมาร์กที่แพร่ฟังว่าในฝันนั้นเขาแล่นเรือใบเข้าปะทะกับเรือดำน้ำของเยอรมันอังกฤษได้ใช้เรื่องจมเรือพลเรือนนี้โหมโฆษณาชวนเชื่ออย่างหนักเพื่อหาอาสาสมัครเข้าร่วมรบรวมถึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์รักชาติขึ้นในหลายจังหวัดของล้านนาทำให้มิสเตอร์ดิปตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตโดยขอลาพักงานกับบริษัทบอมเบย์เบอร์มาเพื่อเข้าร่วมสงครามครั้งนั้นที่เขาไม่ลาออกก็คงด้วยนิสัยส่วนตัวที่เชื่อมั่นว่ายังไงตนเองก็สามารถเอาชนะศัตรูได้และจะได้กลับมาสยามเมื่อสงครามสงบมิสเตอร์ดิปออกเดินทางโดยรถไฟจากเด่นชัยไปกรุงเทพ
ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2458 ขณะที่ลูกสาวคนเล็กเพิ่งเกิดได้ไม่ถึง 4 เดือน หลังจากที่เขาและภรรยาต้องสูญเสียลูกชายและหญิงก่อนหน้านี้ไป 2 คน ลูกสาวคนสุดท้องนี้ได้รับการตั้งชื่อว่ามารีซึ่งสอดคล้องกับแมรี่ชื่อแม่และยายของเขาเมื่อถึงกรุงเทพเขาก็จับเรือกลไฟไปยังโคลัมโบที่เกาะลังกาจากนั้นจึงโดยสารเรือเดินสมุทรชื่อ SS Maloja ต่อไปอังกฤษถึงพรีมัธในวันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2458 มาพักที่กรุงลอนดอนได้ไม่นานมิสเตอร์ดิบก็ไปสมัครเข้าเป็นทหารในกองทัพบกในวันที่ 18 ธันวาคมก็ถูกส่งตัวเข้าฝึกอบรมที่สถาบันฝึกอบรมนายทหารและได้รับแต่งตั้งเป็นนายร้อยตรีเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2459 สังกัดหน่วยทหารปืนใหญ่สนามหน่วยทหารที่เขาเข้าประจำการคือกองร้อยปืนครกสนามเพลาะ X-37 TMB ของกองพลที่ 37 หน่วยนี้มีกำลังพลประกอบด้วยนายทหารสัญญาบัตรจำนวน 2 คนจ่าทหาร 1 คนใน14 คนพลทหาร 16 คนรวมเป็นทั้งหมด 23 คนมีอาวุธปืนครกขนาดกระบอกปืนปานกลาง 2 นิ้วจำนวน 4 กระบอกมิสเตอร์ดิบได้เข้าร่วมสงครามครั้งแรกในศึกใหญ่ที่เรียกว่าศึกแห่งแม่น้ำซอมบริเวณตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสได้ถูกส่งไปประจำแนวหน้าในบริเวณเหนือสุดที่หมู่บ้านกอเมกูกเผชิญหน้ากับแนวสนามเพลาะของทหารเยอรมันซึ่งห่างออกไปทางตะวันออกราว1 กิโลเมตรตามแผนการรบครั้งนั้นกองพลที่ 37 มีหน้าที่ลวงข้าศึกก่อนวันดีเดย์โดยระดมยิงไปยังฝ่ายเยอรมันให้เสมือนว่าจะบุกเข้าโจมตีโดยเฉพาะการยิงปืนครกเข้าไปทำลายขดลวดหนามหน้าสนามเพลาะของฝ่ายเยอรมันขณะที่กองพลที่ 46 และ 56 จะเป็นผู้บุกโจมตีหมู่บ้านนี้ในวันดีเดย์และหากการโจมตีของ2 กองพลนี้ประสบผลสำเร็จกองพลที่ 37 จึงจะเข้าไปทดแทนกำลังในเช้าวันดีเดย์วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2459 ศึกแห่งแม่น้ำซอมจึงเริ่มต้นขึ้นในวันนั้นฐานอังกฤษทุกกองพลได้รับสัญญาณพร้อมกันเป็นเสียงระเบิดตูมใหญ่จากใต้บริเวณป้อมปืนฮอทอนของเยอรมันพร้อมกับเศษดินเศษหินที่กระจายพุ่งขึ้นสู่อากาศสูงลิบลิ่วซึ่งเป็นผลมาจากดินระเบิดหนักกว่า 18 ตันที่ถูกนำไปวางในอุโมงค์ที่ทหารอังกฤษแอบขุดเข้าไปใต้ป้อมปืนแห่งนั้นและนั่นคือสัญญาณให้ทหารอังกฤษและฝรั่งเศสบุกตะลุยเข้าโจมตีพร้อมกันทุกแนวรบตั้งแต่หมู่บ้านกอเมคุกตอนเหนือของแม่น้ำอองลงไปจนกระทั่งเลยแม่น้ำซอมลงไปทางใต้รวมเป็นแนวหน้ายาวประมาณ40 กิโลเมตรในแนวหน้าตอนเหนือสุดที่หมู่บ้านกอเมคุกกองพลที่ 46 และ 56 เข้าโจมตีตามแผนการรบทันทีเมื่อได้รับสัญญาณครั้งนั้นทว่าศึกยกแรกนี้ปรากฏว่าทั้งกองพลที่ 46 และ 56 รวมถึงกองพลอื่นๆที่เข้าโจมตีตอนใต้ลงมาสูญเสียกำลังพลอย่างหนักไม่สามารถเข้ายึดเป้าหมายได้กองพลที่ 37 จึงไม่ได้แสดงฝีมือเต็มที่นักอย่างใดก็ตามศึกครั้งนี้คงทำให้ร้อยตรีดิบได้ฝึกซ้อมการบังคับบัญชาโดยปืนครกสนามเพลาะที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ในกองพลที่ 37 ศึกแห่งแม่น้ำซอมยืดเยื้อมาจนถึงปลายปี พ.ศ. 2459 ซึ่งมิสเตอร์ดิบก็ได้เข้าร่วมสู้รบอีกครั้งในวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยครั้งนี้เป็นการเข้าตีเพื่อยึดหมู่บ้านในฝั่งด้านใต้ของแม่น้ำอองไปจนถึงหมู่บ้านโบมองฮาเมลหมู่บ้านโบคุกและหมู่บ้านแซทางฝั่งด้านเหนือของแม่น้ำการสู้รบในครั้งนั้นร้อยตรีดิบได้แสดงฝีมือจนได้รับเหรียญกล้าหาญชั้นกากบาททหารหรือ MC มาประดับเกียรติยศในขณะที่ฐานอังกฤษก็สามารถยึดเป้าหมายได้หลายแห่ง
และยังจับทหารเยอรมันเป็นเฉลยได้จำนวนมากต่อมามิสเตอร์ดิบก็เข้าร่วมสู้รบอีกหลายครั้งตลอดปีพศ 2460 และต้นปีพศ 2461 จนได้รับเลื่อนยศเป็นร้อยโทบางช่วงยังทำหน้าที่ร้อยเอกรับผิดชอบนำหน่วยปืนคลกสนามเพาะเข้าไปห้ำหั่นกับศัตรูจนกระทั่งต่อมาในวันที่ 27 พฤษภาคม พศ 2461 ทหารเยอรมันได้เปิดปฏิบัติการรุกครั้งใหญ่เรียกว่าการโจมตีแถบแม่น้ำเอนวันนั้นปืนใหญ่มากกว่า 4,000 กระบอกของฝ่ายเยอรมันได้ระดมยิงสู่แนวสนามเพาะของทหารเครือจักรภพอังกฤษและฝรั่งเศสอย่างหนักหน่วงตลอดแนวรบทำให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรในแนวหน้าบาดเจ็บและเสียชีวิตไปจำนวนมากและหนึ่งในบรรดาผู้ได้รับบาดเจ็บจากการระดมยิงของฝ่ายเยอรมันครั้งนั้นคือมิสเตอร์ดิบที่ขณะนั้นรักษาการร้อยเอกผู้บังคับกองร้อยและต่อมาไม่นานเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในวันเดียวกันนั่นเองหลังเสียชีวิตร่างของร้อยเอกวิลเลียมเรจินัลดิบถูกนำไปฝังที่สุสานทหารเบียนวินแลร์เมื่อบรรดาเพื่อนและผู้บังคับบัญชาของร้อยเอกดิบได้รับรายงานการเสียชีวิตต่างก็เศร้าสลดเพื่อนนายทหารคนหนึ่งเขียนสดุดีการสละชีวิตครั้งนั้นของเขาไว้ในหนังสือพิมพ์ไทม์ด้วยความกล้าหาญซึ่งเป็นที่ยอมรับความมีประสิทธิภาพและพลังงานที่เหลือเฟือการมีอารมณ์แจ่มใสมั่นคงไม่ว่าภายใต้สถานการณ์ใดคุณสมบัติเหล่านี้ดูเหมือนเขามีในตัวเองทั้งหมดซึ่งเป็นเรื่องที่ชายชาวอังกฤษให้การยกย่องอย่างสูงส่วนนายพลผู้บังคับบัญชากล่าวว่าบุคคลผู้นี้ไม่รู้จักคำว่ากลัวมีความมั่นคงในอารมณ์อย่างยิ่งในทุกเงื่อนไขเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดเขารักและช่ำชองในหน่วยปืนคลกสนามเพาะคิดและทำเพื่อหน่วยเสมอศึกในบริเวณแม่น้ำเอนในปลายเดือนพฤษภาคม พศ 2461 ถือเป็นศึกใหญ่ช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานสงครามก็สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2461 กลับมาที่สยามขณะที่ร้อยเอกวิลเลียมเรจินัลดิบเสียชีวิตในสงครามลูกชายคนโตของเขากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญส่วนลูกสาวคนโตศึกษาที่โรงเรียนกุลสตรีวังหลังในกรุงเทพสำหรับลูกสาวคนสุดท้องขณะนั้นยังเล็กมากอายุเพียง3 ขวบเมื่อเกรเบลมอร์บุตรชายคนโตทราบเรื่องการเสียชีวิตเขาได้ประพันธ์คำกลอนเพื่ออุทิศเป็นอนุสรณ์ในความกล้าหาญของบิดาแปลเป็นไทยได้ว่าข้าขอสดุดีดวงใจผู้สูงส่งแห่งอังกฤษขับขานกัปตันผู้ห้าวหาญแห่งแดนไกลเพื่อดำรงสิทธิแห่งชาติเขาทุ่มเททั้งกายใจจนสิ้นชีพในสมรภูมิอันดุเดือดเมื่อฤดูใบไม้ผลิปี 1916 มาถึงเขาก้าวสู่หนทางอันยิ่งใหญ่ด้วยใจแน่วแน่เพื่อความถูกต้องเพื่อแผ่นดินเพื่อกษัตริย์และราชินีอาสาเข้ารับใช้ชาติอย่างองอาจ2 ปีเต็มในสงครามที่ยากจะพรรณนาเขาเห็นสหายล้มลงรายทางไม่รู้สิ้นแต่กัปตันผู้กล้าหาญหาได้หวั่นไหวจนได้รับเหรียญกล้าหาญกว่าเดแก่เราเฝ้าหวังจะเห็นใบหน้าอันสง่างามของเขาอีกเพียง3 เดือนสงครามก็จะยุติแต่เขากลับจากโลกนี้ไปอย่างรวดเร็วเพื่อรับบำเหน็จแห่งเกียรติยศบนสวงสวรรค์สำหรับบุตรสาวคนสุดท้องของมิสเตอร์ดิบที่พ่อของเธอเรียกแมรี่มีอายุยืนยาวมาจนถึงพ.ศ. 2555 ท่านเสียชีวิตขณะอายุได้ 97 ปีก่อนเสียชีวิตลูกหลานมักได้ยินท่านพึมพำเป็นภาษาล้านนาจับความได้ว่านายคงลืมลูกคนนี้ไปแล้วความรู้สึกเช่นนี้คงฝังลึกในใจมาตลอดเพราะบิดาจากไปสงครามขณะที่ท่านมีอายุเพียง3 เดือนเศษก่อนเสียชีวิตไม่นานบุตรสาวของมิสเตอร์ดิบท่านนี้ชอบที่จะร้องเพลงภาษาอังกฤษเก่าแก่เพลงหนึ่งให้ลูกหลานฟังซึ่งเนื้อเพลงได้กล่าวถึงการสั่งเสียของทหารคนหนึ่ง
ไปยังผู้เป็นที่รักเมื่อตนเองต้องจากไปสงคราม ผมขอถ่ายทอดเนื้อร้องและทำนองที่ท่านร้องไว้ครั้งนั้นดังนี้ I am off to the war I must go to fight for my country and you dear but if I should fall in vain I would call the blessing of my country and you dear say darling say when I'm far away sometimes you may think of me dear bright sunny days will soon fade away remember what I said be true dear